ในชุดแรกชุดขออนุญาตชุดที่3นะคะจะเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของเมืองภรรยาค่ะครับชุดที่1พร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้จัดการตำรวจภาค 4และคุณ